ไอเจียวหิวข้าวอ่ะกินน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะฮะอืมหายป่วยแล้วนะอร่อยเลยไม่มีใครให้กินข้าวหรอฮะกินเลยนะน้ำนี่อิ่มแล้วเหรอ